สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันชื่อมาลีคุณชื่ออะไรคะฉันชื่อมาลีคุณชื่ออะไรคะฉันชื่อนิดาค่ะฉันชื่อนิดาค่ะสวัสดีครับผมชื่อปิติสวัสดีครับผมชื่อปิติสวัสดีค่ะฉันชื่อปิ่นสวัสดีค่ะฉันชื่อปิ่นครับครับค่ะค่ะคุณมาจากที่ไหนครับคุณมาจากที่ไหนครับฉันมาจากอังกฤษค่ะฉันมาจากอังกฤษค่ะแล้วคุณล่ะแล้วคุณล่ะฉันมาจากอเมริกาฉันมาจากอเมริกาคุณทำงานอะไรครับคุณทำงานอะไรครับฉันเป็นวิศวกรค่ะฉันเป็นวิศวกรค่ะแล้วคุณล่ะแล้วคุณล่ะฉันเป็นครูค่ะฉันเป็นครูค่ะสวัสดีค่ะฉันชื่อนุชฉันเป็นนักเรียนฉันอายุ17ปีฉันอยู่ที่กรุงเทพสวัสดีค่ะฉันชื่อนุชฉันเป็นนักเรียนฉันอายุ17ปีฉันอยู่ที่กรุงเทพสวัสดีครับผมชื่อโดมผมอายุ25ปีผมเป็นวิศวกรผมทำงานที่กรุงเทพผมชอบกรุงเทพสวัสดีครับผมชื่อโดมผมอายุ25ปีผมเป็นวิศวกรผมทำงานที่กรุงเทพผมชอบกรุงเทพชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะผมชื่อโดมนามสกุลมีตังครับผมชื่อโดมนามสกุลมีตังครับอายุเท่าไหร่บ้านอยู่ที่ไหนคุณทำอาชีพอะไรขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะอายุเท่าไหร่บ้านอยู่ที่ไหนคุณทำอาชีพอะไรขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะผมอายุ25ปีอาศัยอยู่ที่กรุงเทพผมทำงานเป็นวิศวกรเบอร์ผมคือ0816638456ผมอายุ25ปีอาศัยอยู่ที่กรุงเทพผมทำงานเป็นวิศวกรเบอร์ผมคือ0816638456ผมชื่อปิติผมแต่งงานแล้วนี่คือครอบครัวของผมผมชื่อปิติผมแต่งงานแล้วนี่คือครอบครัวของผมนี่คือลูกชายของผมเขาอายุ9 ขวบเขาชอบเล่นเกมนี่คือลูกชายของผมเขาอายุ9 ขวบเขาชอบเล่นเกมนี่คือภรรยาของผมเธอเป็นแม่บ้านนี่คือภรรยาของผมเธอเป็นแม่บ้านนี่คือแม่ของผมนี่คือแม่ของผมนี่คือพ่อของผมนี่คือพ่อของผมสวัสดีครับคุณอรุณสบายดีไหมครับสวัสดีครับคุณอรุณสบายดีไหมครับสวัสดีครับคุณโดมผมสบายดีครับสวัสดีครับคุณโดมผมสบายดีครับตัวเลขไทยตัวเลขไทย1
1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10สวัสดีครับผมชื่ออรุณต้องการพบคุณสมชายครับสวัสดีครับผมชื่ออรุณต้องการพบคุณสมชายครับขอโทษค่ะคุณสมชายไม่อยู่นัดไว้หรือเปล่าคะขอโทษค่ะคุณสมชายไม่อยู่นัดไว้หรือเปล่าคะขอเบอร์ติดต่อกลับค่ะขอเบอร์ติดต่อกลับค่ะ091 725 4091 091 725 4091ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีค่ะยินดีค่ะคุณมาจากประเทศอะไรคุณมาจากประเทศอะไรผมมาจากญี่ปุ่นผมมาจากญี่ปุ่นผมมาจากออสเตรเลียผมมาจากออสเตรเลียคุณมาจากประเทศอะไรคุณมาจากประเทศอะไรผมมาจากอินเดียผมมาจากอินเดียสวัสดีครับสบายดีไหมสวัสดีครับสบายดีไหมสวัสดีครับผมสบายดีแล้วคุณล่ะสบายดีไหมสวัสดีครับผมสบายดีแล้วคุณล่ะสบายดีไหมคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับฉันชื่อนาเดียค่ะฉันมาจากประเทศเม็กซิโกฉันชื่อนาเดียค่ะฉันมาจากประเทศเม็กซิโกคุณพักอยู่ที่ไหนคุณพักอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่สุขุมวิทค่ะฉันอยู่ที่สุขุมวิทค่ะยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะคุณพักอยู่แถวสุขุมวิทหรือเปล่าคะคุณพักอยู่แถวสุขุมวิทหรือเปล่าคะไม่ใช่ครับผมอยู่แถวลาดพร้าวไม่ใช่ครับผมอยู่แถวลาดพร้าวฉันต้องกลับบ้านแล้วค่ะแล้วเจอกันฉันต้องกลับบ้านแล้วค่ะแล้วเจอกันแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับคุณปีเตอร์ไม่ได้เจอกันนานสบายดีหรือเปล่าคะคุณปีเตอร์ไม่ได้เจอกันนานสบายดีหรือเปล่าคะสบายดีครับคุณแต่งงานหรือยังครับสบายดีครับคุณแต่งงานหรือยังครับยังค่ะฉันยังโสดอยู่ยังค่ะฉันยังโสดอยู่สุดสัปดาห์นี้ว่างไหมครับไปทานข้าวกันไหมครับสุดสัปดาห์นี้ว่างไหมครับไปทานข้าวกันไหมครับขอโทษจริงๆค่ะไม่ว่างจริงๆแล้วค่อยนัดกันใหม่นะคะขอโทษจริงๆค่ะไม่ว่างจริงๆแล้วค่อยนัดกันใหม่นะคะไม่เป็นไรครับแล้วเจอกัน
ไม่เป็นไรครับ แล้วเจอกัน